เป็นอู่หนึ่งเครื่องอะไรครับเนี่ยเครื่อง CNC ไง CNC เดี๋ยวอะไรอะไรเนี่ยอะไรหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ ต้องมีขนาดนี้ไหมครับเนี่ย เชื่อมมือแล้วมือมันสั่น อันนี้คือ หุ่นยนต์แหละแต่ว่ายังลองโปรไฟล์การเชื่อมอยู่ เฮ้ยอาจารย์ถืออะไรอยู่เนี่ย เครื่องสแกน 3D มันคืออะไรเครื่องสแกน 3D ก็คือเครื่องสแกน 3D ไง อ๋อสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็อยู่ที่ Speed Lab นะฮะนี่ Speed Lab อยู่แล้วนี่ Speed Lab นะครับเดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปชมกันครับว่าทางเนี้ย Speed Lab ที่เชียงใหม่เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับเห็นโอ้โหรถแบบว่า Ford Mazda เนี่ยเข้ามาแต่งกันเข้ามาซ่อมกันเข้ามาเซอร์วิสกันแสดงว่าที่เนี่ยต้องมีอะไรดีเกี่ยวกับ Ford และ Mazda ครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะฮะว่าที่นี่มีอะไรกันบ้างนะฮะแล้วก็มาเจอกับตัวอู่นะครับตัวอู่ก็จะเป็นโล่งๆนี่ครับอยู่แถวๆสันกำแพงนะครับSpeed Lab Tuning หาง่ายๆครับเท่าที่ผมเห็นแล้วก็ผมรู้นะว่าเขาทำอะไรกันบ้างก็จะมีไดโน่เนาะก็คือจูนไดโน่ตรงนี้นะครับแล้วมีทำไดโน่เซอร์วิสเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทำโบทำปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็แบบว่ามีโรงงานนิดๆหน่อยๆนะครับรับผลิตของให้กับทางอู่อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของอู่กันดีกว่าครับผมไปสวัสดีครับวันนี้อยู่กับอาจารย์นาม Speed Lab มาทำไมเนี่ย มาแบบว่าอยากรู้ไงว่าตอนนี้อะไรบ้างเห็นอาจารย์อัพแบบโอ้โห Facebook แบบมันดูอลังการอย่างเงี้ยพาไปดูหน่อยนี่ทำอะไรบ้างข้างในจะทำไม่ทันอยู่แล้วเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวมาดูครับข้างในว่าจานามไปแลบเชียงใหม่ทำอะไรบ้างส่วนใหญ่นี่มีแต่ฟอร์ดนะ ทำเป็นเรื่องฟอร์ดก็ฟอร์ดแหละก็มีฟอร์ดมาด้าแล้วก็ไอ้ที่เขาไม่ทำกันอะเราก็จะทำไงอย่างเช่นก็ฟอร์ดกับมาด้าไง อ๋อ มีอะไรอีกอะที่ยังไม่ทำกันมีโปรเจกต์ใหม่นี่ใช่ไหมเดี๋ยวรู้เลยเขารู้กันหมดไปนี่ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องปกตินะก็ทุกอย่างอะเซอร์วิสของเหลวเป็นน้ำมันเครื่องเช็คระยะเช็คละเอียดแล้วที่เขาไม่ทำกันอย่างแบบพวกงาน CNC Turbo อะไรอย่างเงี้ยอยากดูข้างหลังอ่ะอยากดูข้างหลังอ่ะยังไม่ได้เปิดตัวเลยพาไปดูหน่อยเขายังไม่ได้เปิดตัวเลยนะนี่ก็พาดูหลังนะครับแทบจะไม่ใช่อู่แล้วผมว่ามันคืออู่ดิมันเป็นโรงงานแล้วมันคืออู่ไอ้พูดดังอยู่อ๋อโอเคเป็นอู่หนึ่งเครื่องอะไรครับเนี่ยเครื่อง CNC ขอเขาทำแล้วเขาไม่ค่อยทำให้ก็เลยซื้อแม่งเลยมันคืออะไรเนี่ยอาจารย์ไอ้พวกตัวปิดเฉยๆไม่มีอะไรแต่คือมันคือ5แกนอ่ะมันคือจริงๆเขาเรียกว่า3+2 ใช่ก็คือ3แกนก็คือหมุน x y z ใช่ไหมบวก2ก็คือมันเป็นเคเบิลมาใส่ทีหลังอะไรเงี้ยอันนี้เอาไว้ทำงานแบบพวกรถพวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็หรือจริงๆก็ทำเป็นทุกงานอยู่ที่เราสั่งเอาจริงๆตอนนี้คือเน้นไปทางมอเตอร์ไซค์งานมอเตอร์ไซค์ไปอยู่ฝั่งมอเตอร์ไซค์ซะแต่ก็คือในอนาคตรถก็ว่ากันแต่อย่างเวลาเราเอาเครื่อง CNC มาใช้ในงานพวกนี้มันเหมือนกับว่าเราเหมือนเปิดโลกใหม่อ่ะมันสนุกใช่ไหมอย่างชามเงี้ยบางทีเรากึ่งเอาใช่ไหมลองเปลี่ยนเป็น CNC 5แกนแม่งทำได้เยอะกว่าเดิมไงเราอยากลดน้ำหนักแต่ความแข็งแรงยังอยู่ก็เอาเกาหลิดไว้มันก็เหมือนกับว่าสูตรทำมอไซค์ที่แบบว่าเครื่องมือมันดีขึ้นมันก็ทำได้ละเอียดมากขึ้นแต่ไม่ได้แปลว่าเราทำมอไซค์นะหมายถึงว่าขับมอไซค์เข้ามาเราไม่ได้ทำอย่างนั้นนะเราทำเป็นแบบพาร์ทแต่งพาร์ทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราทำพาร์ทแต่งแล้วก็ซัพพอร์ตกับลูกค้าในโนเราก็พอลูกค้าซื้อไดโนไปเสร็จปุ๊บทำยังไงแม่งก็ไม่ขึ้นจะให้ผมทำไงวะผมทำไงก็ไม่ขึ้นงั้นลองนี่ไหมแล้วเป็นไงขึ้นไหมก็ขึ้นขึ้นบ้างครั้งบ้างแล้วแต่อะไรประมาณนั้นพาไปดูไดโน่หน่อยอาจารย์ไดโน่อะไรไม่มีไดโน่อะไรเดี๋ยวอะไรหุ่นยนต์เทียบโว้ต้องมีขนาดนี้ไหมครับเนี่ยเชื่อมมือแล้วมือมันสั่นเราเชื่อมแล้วแม่งไม่สวยไม่สวยแล้วแม่งต้องซ่อมแล้วแม่งเสียเวลามันเลอร์ว่างั้นเถอะอะไรประมาณนั้นเราก็เลยแบบงั้นก็ใช้หุ่นยนต์แม่งเลยอันนี้คือหุ่นยนต์เชื่อมอะไรครับหรือเชื่อมได้หมดอ่ะก็คือเชื่อมเหล็กอลูมิเนียมได้ขึ้นเกตเหมือนคนขึ้นเลยแต่มันเป็นหัวมิกก็คือเปลี่ยนลวดอ่ะเปลี่ยนฟีเดอร์เปลี่ยนอะไรให้เป็นของอลูมิเนียมแล้วก็มันเนื้องานมันก็จะเนียนกว่าว่างั้นเถอะมันก็จะเนียนกว่าแล้วมันก็จะเร็วแล้วก็เหมือนกันทุกครั้งอะไรเงี้ยอย่างนี้เราก็ประยุกต์เอาแบบพวกท้อคอนเวอร์เตอร์รถปอร์ตกับดีท้อมันขาดใช่ไหมท้องขาด
ก็เอาหุ่นยนต์เชื่อมเพราะมันเป็นของหมุนอ่ะมันเป็นเรื่องของการหมุนใช่ไหม มันก็ละเอียดกว่าแล้วก็แม่นยำ น้ำหนักมันได้กว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ประยุกต์ไปตรงนั้นไปแต่หลักๆเขาอะเขาเสิร์ฟงานไดโน่งานผลิตไดโน่อ๋อไอ้นี่คือหุ่นยนต์เชื่อมหมดเลย เชื่อมหมดเลยเอ้ยอันนี้ยังมือเชื่อมอยู่ไหมอันนี้คือลองแนวแต่ถ้าหุ่นยนต์เนี่ยคือแนวนี้อ๋ออันนี้คือมืออันนี้คือหุ่นยนต์แหละแต่ว่ายังลองโปรไฟล์การเชื่อมอยู่อ๋อแต่นี่คือหุ่นยนต์ที่คอมพิวต์แล้วใช่โอ้ยอย่างนี้เลยงานสวยมากอะไรประมาณนั้นอ๋อนี่คือไดโน่ใช่ไหมนี่คือไดโน่ที่แบบว่ายังไม่ได้แบบตกแต่งยังไม่ตกแต่งยังไม่ปล่อยดีกว่าเป็นไดโน่รุ่นหนึ่งที่มันกำลังจะออกมาแบบเยอะมากๆแล้วกันอันนี้เฮ้ยแล้ว2ตัวนั้นน่ะอันนี้เป็นตัวที่ปล่อยแล้วปัจจุบันปัจจุบันก็คือจะมี320 260 ม้า320ม้าก็คือรับได้320 ม้าได้ความเร็วเท่าไหร่เนี่ยจ๊ะก็จริงๆอ่ะคำนวณไว้ประมาณ270แต่ว่าก็เทสไปประมาณ320ก็ไม่มีอะไรนะแต่ถ้าขึ้นแบบพวก H2R อะไรอย่างงี้ก็คือไม่ไหวแบบวิ่ง400อะไรอย่างเงี้ยหรือคงไม่มีคนมาวิ่งหรอกเดี๋ยววิ่งเลย แบบจานขอไดโน่400กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างเงี้ยมีไหมไม่รู้อ่ะอนาคตนะไม่แน่นะมันจะเทสยังไงอ่ะเราโรงงานเราก็ไม่มีเร็วขนาดนั้นไงอ๋อก็ต้องซื้อไงใช่ไหมอ๋ออันนี้ตัว300แล้วตัวนี้ตัวเล็กหน่อยตัวนี้เป็น160เป็นตัวเก่า160เอ้ยเดี๋ยวนี้เขียน120มันเป็นอันนี้เป็นตัวเก่าอ๋ออันนี้120 160 320ใช่320เนี่ยไม่ได้ทำแล้วอ๋อก็คือขึ้นมา160แล้วใช่โหนี่ลงโอ้สุดยอดเยี่ยมมากพยายามทำอินเฮ้าส์ที่ทั้งหมดมันง่ายมันก็เขาเรียกว่าอะไรดีมันไม่ง่ายกว่าหรอกแต่ว่าบางทีของบางอย่างเราคุยแล้วคุยยากอ่ะทำเองแม่งเลยจ้าเขาทำ CNC อย่างเงี้ยโยนมาที่เล็กๆเฮ้ยอาจารย์ถืออะไรนะที่เมื่อวานแบบถืออะไรทำรถอะไรนักอย่างเครื่องสแกน 3D ไอ้มีด้วยเหรอมีเอาดูหน่อยเฮ้ยอาจารย์ถืออะไรอยู่เนี่ยเครื่องสแกน 3D มันคืออะไรเครื่องสแกน 3D ก็คือเครื่องสแกน 3D ไงอ๋อโอ้งงอะไรกันเนี่ยอธิบายคนเข้าใจไงอ๋ออันนี้คือวัตถุใช่ไหมวัตถุแล้วอันนี้คืออยู่ในคอมก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ใช่อันนี้คืออยู่ในคอมอันนี้คือที่มันเห็นจริงๆเลยอ๋อมันก็นี่ไปดูนี้อ๋อมันก็จะแบบว่าสแกนแล้วก็เก็บค่าไว้เหรอค่าไว้แล้วซื้อมาทำไมอ่ะคือให้ตอบแบบหล่อหรือไม่หล่อสอนหล่อหรือหล่อจริงเอาตอบจริงๆเลยตอบจริงๆเลยคือว่าสนองนี้ตัวเองนี่แหละคือแม่งอยากได้มันอย่างนี้คือมันเจ็บปวดเวลาเราทำงานเรามี CNC ใช่ไหมมี CNC งานไว้ใช่ไหมใส่ปึ๊บใช่ไหมไอสัตว์น็อตไม่ตรงเงี้ยอ๋อมันไม่ได้แม่งคือทรงนั้นแล้วก็แบบกูไม่ไหวแล้วแบบมันเป็นทัก3-4 รอบก็กูไม่ไหวแล้วก็เลยซื้อนั่นเลยแสดงว่านี่ก็รับงานสแกนเพื่อขึ้นแบบอะไรทั่วราชอาณาจักรหรือปะมันก็ได้นะก็คือถ้าส่งมาก็ได้ส่งมาก็รับเดี๋ยวจะว่างก่อนแพงเดี๋ยวถ้าส่งมาก็รับแล้วสมมติสแกนนี้เสร็จปุ๊บแล้วเป็นยังไงต่อคือมันมาถึงอันนี้มันจะเป็นพอยต์คาวเว้ยมันจะมาแบบเป็นจุดๆคือถ้าซูมไปใกล้ๆอ่ะก็จะเห็นว่าเป็นจุดๆใช่ไหมอ๋อคือจุดที่เรามาร์กไว้โดยใช้เซ็นเซอร์ใช่ไหมถ้ามันสแกนเจอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำพอยต์คาวคืออะไรพอยต์คาวคือเรียกอะไรวะเหมือนแบบถ้าจุดนี้ใกล้ๆกัน2 จุดอ่ะมันจะหาค่าเฉลี่ยเว้ยแล้วก็เอาไปทำแม่งเรียกพอยต์คาวอ่ะไม่รู้แม่งคืออะไรเหมือนกันพอยต์คาวเสร็จปุ๊บเอาเป็นว่าเป็นโปรเซสของอันนี้แล้วกันของมันแล้วก็พอทำพอยต์คาวเสร็จเนี่ยเราก็จะถามมาทำเมทคือพอรู้จุดใช่ไหมเริ่มต่อละเริ่มเชื่อมต่อกันพอได้เมทมาแล้วก็ไปทำเป็นโพลีกอนคือหาเซอร์เฟซได้ละอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าแบบเฮ้ยแต่พื้นมันดูเหมือนจริงมากเลยนะเนี่ยมันก็เหมือนจริงเดเนี่ยแล้วดูของจริงดิอย่างตัวเนี้ยเอามามันเป็นตัวใหญ่สุดของยี่ห้อนี้ละก็ความละเอียดประมาณสัก20 ไมครอน20 ไมครอนหูเท่าชั้น4เลยนะก็ละเอียดมากใช่ก็คือหมายถึงว่าพอมันละเอียดเนี่ยงานที่เราสแกนแล้วเราจะทำมันก็จะดีขึ้นมันก็จะดีขึ้นซึ่งแบบจริงๆแล้วเราไม่ได้ต้องการดีเทลอะไรมากมายขนาดนั้นเราต้องการแบบสมมติทำตัวครอบใช่ไหมก็คืออยากรู้รูก็รูอยู่ตรงนี้นะเพื่อเรามาร์กจุดได้อะไรอย่างเงี้ยมันโตเท่านี้นะมันสูงแบบนี้นะเพราะบางทีอ่ะเวลามันเป็นแบบมันเป็นฟรีฟอร์มสเปซอ่ะมันแบบ
มันเป็นฟรีฟอร์มอ็อบเจกต์1อันน่ะ คือเอาง่ายๆว่าวัตถุหนึ่งแม่งมีพื้นผิวแล้วก็การยึดจากโรงงานแตกต่างกัน แล้วมันแบบเราสร้างขึ้นมามันก็ยากว่ากันเถอะ อย่างสมมติว่าเราจะทำสเกิร์ตเรียกว่าอะไรวะซุ้มล้อใช่ไหมเราก็สแกนซุ้มล้อแล้วก็สแกนดูว่าจุดยึดอยู่ตรงไหนกิ๊บอยู่ตรงไหนแล้วเราก็ไปสร้างมาอ๋อมันก็ง่ายกว่าลดเวลาว่ากันเถอะใช่เราจะไปทำโมนได้ไหมสมมติจะทำคาร์บอนไฟเบอร์ก็ไปทำโมนคาร์บอนไฟเบอร์มาแล้วก็อินเสิร์ตกิ๊บลงไปเสร็จปุ๊บก็ไปเอาไปอะไรก็แล้วแต่อ๋อมันจะได้แบบไม่ต้องแก้เยอะคือเสียบใส่ได้เลยว่ากันเถอะได้เลยอ่ะมันตรงตัวอยู่แล้วไม่งั้นมันก็ไม่เออร์เลอร์อันนี้แค่หนึ่งงานนะแบบอย่างงานอื่นเช่นแบบเอาเครื่องยนต์รุ่นนี้มาใช่ไหมจะเอาเกียร์รุ่นนี้ทำเดปเตอร์เกียร์เมื่อก่อนทำไงต้องตัดใช่ไหมต้องตัดแล้วมานั่งเล็งนั่งอะไรอันนี้ก็คือสแกนเครื่องสแกนเกียร์เข้าคอมทำสเปเซอร์จบโอ้ไม่แค่นั้นเลยจริงลดเวลาโคตรไม่แค่นั้นเลยขายเลยดีกว่าอันนี้ถ้าสมมุติใครอยากมาส่งนี่ก็ส่งสปีดแลบได้แต่ทันไม่ทันไม่รู้ใช่ไหมถ้าไม่รีบไปส่งได้ถ้ารีบไม่ต้องส่งถ้ารีบก็รอไปหน่อยวันนี้ก็ยังไม่ทันเลยแล้วก็คือจริงคือรับทำโหมดอย่างเช่นแบบถ้ามีชิ้นงานแบบนี้อยากจะไปขึ้น CNC ใช่ไหมเราก็รับสแกนแล้วก็ต่อให้มันเคยมีท่อน้ำมา4 รูอยากเหลือ2 รูอะตัดให้ทำให้แล้วก็ไปขึ้นกักให้อะไรแบบนั้นวันนี้ชิ้น2 ชิ้นก็ทำแต่ว่าต้องตามนะคือบางทีแบบบางชิ้นต้องขึ้นซิกฟิกเจอร์มันก็จะราคาสูงตามเนาะแล้วชิ้นเยอะๆมันก็จะเฉลี่ยลงมาอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนก็ด่าเขาไว้เยอะว่าชิ้นหนึ่งแม่ง20,000เลยเหรอแล้วตอนเนี้ยพอมาทำเองสัตว์เข้าใจแล้วทำไมแม่งแพงมันต้องมีซิกฟิกเจอร์ไงแต่เขาไม่ได้บอกเราอย่างนั้นแบบอ๋อชิ้นนี้มันอย่างนั้นครับอย่างนี้ครับผมบอกไปก็ไม่เข้าใจอยู่ดีก็เป็นไม่ได้แต่กูเข้าใจไงแล้วสุดท้ายนี้ฝากสปีดแลบไว้หน่อยฝากสปีดแลบแบบว่าเฮ้ยสปีดแลบทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบว่าคือชอบมีคนถามว่าทำอะไรบ้างคือแม่งสตันไปเป็นหลายวินะคือจริงๆมันก็เยอะมากถูกไหมไม่รู้ตอบว่าไงหรือแม่งจับถ่ายกันดีกว่าอย่างมอเตอร์สปอร์ตถ้าอยากทำอะไรเกี่ยวกับรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยอยากคุยโปรเจกต์ก็มาได้ตอนนี้สปีดแลบมีอะไรบ้างมีงานเซอร์วิสรถยนต์ครับซ่อมจูนทั่วไปนะครับที่ทำมีงานแอดวานซ์หน่อยก็จะเป็นงาน R&D พัฒนาใช่ไหมก็สร้างพาร์ทเกียร์พาร์ทกึ่ง CNC กัด CNC ขึ้นลูกชิ้นงานนะครับทำท่อไอเสียทำได้หมดเลยแต่ว่าต้องดอกจำไว้หน่อยว่าเราจะทำให้กับร้านซะส่วนใหญ่เป็น OEM ว่างั้นเถอะ OEM ดีกว่าแต่ว่าลูกค้าเดินเข้ามาเนี้ยเราทำได้นะแต่ว่าเวลาที่เราจะทำมันไม่พอจริงแล้วลูกค้าจะได้ประสบการณ์ที่แย่กลับไปซึ่งเราไม่อยากได้แบบนั้นก็คือถ้าสมมติใครที่เป็นร้านค้าเนี่ยสนใจเนี่ยก็ลองติดต่อมาคุยดูทุกค่ายทุกรุ่นนะเหมือนคอนเซ็ปต์เดิมอยู่แล้วทุกค่ายทุกยี่ห้อก็คุยหมดนี่ถ้าที่ผมฟังมานี่เหมือนการแบบอยากรันวงการมอเตอร์สปอร์ตให้มันแบบค่อยๆแบบพัฒนาขึ้นเหมือนกันนะเนี่ยไม่บอกว่าอยากรันนะเราก็ไม่ได้เจ๋งขนาดพอไปรันวงการได้เราแค่เป็นฟันเฟืองเล็กๆดีกว่าเฟืองเล็กๆที่อาจจะแบบมีเกียร์ห้อยเพิ่มมานิดนึงนั่นเองแค่นั้นพอโอเคขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ